Dasya Gyananjana Shalakaya Chaksurunmilitan Yena Tasmai Shri Gurave Namaha. Namo Vishnu Padaya Krishna Pristaya Bhutale Srimati Bhaktivedanta Swaminiti Namane. Namaste Saraswati Devi Gauravani Pracharine Nirvishesha Shanyavadi Paschatya Deshatarine Vanchakalpatarubhyascha Kripa Sindhu Bhayevacha Patitanam Pavanebhyo Vaishnavibhyo Namo Namaha. Jai Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Shri Vasade Gaur Bhaktavinda. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. So we're reading the Krishna book, The Pastimes of Lord Krishna, the Supreme Personality of Godhead. And we're on chapter number 46, where Uddhava is visiting Vṛndāvana. เราอ่านจากหนังสือพระกฤษณานะคะตอนบทที่46ชื่อบทว่าอุดดวาเยือนบรินดาบนะ So Uddhava had been requested by Lord Krishna to come to Vṛndāvana and to bring a message for the people in Vṛndāvana, especially the gopis. แล้วก็เป็นตอนที่กฤษณาเนี่ยให้อุดดาวะเนี่ยส่งข้อความฝากข้อความมาให้ชาวบรินดาวันโดยเฉพาะพวกโกปี So Uddhava first met with Nanda Maharaj. ตอนแรกอุดดาวะเนี่ยได้เจอกับนันดมหาราชก่อน And of course he met with Mother Yashoda also. แล้วก็เจอคุณแม่ยโชดาด้วยเช่นกัน And they were very happy to hear from Uddhava. แล้วพวกเขาก็มีความสุขมากที่ได้ยินจากอุดดาวะ So he was congratulating them on being such nice devotees of Krishna. ทุกคนก็แสดงความยินดีกับเขาด้วยเพราะว่าเขาเนี่ยเป็นสาวกที่ดีมากของกฤษณา So Srila Prabhupada writes, he said, this is the result of Krishna conscious practice. ศิลปะบางทรงเขียนบอกว่าอันนี้เนี่ยเป็นผลแห่งการปฏิบัติกฤษณาจิตสำนึก If we practice Krishna consciousness now in this body, and while we're in a healthy condition, and with a good mind, then it will help us at the end of life and in the next life. ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยปฏิบัติกฤษณาจิตสำนึกในร่างปัจจุบันนี้ของเราในขณะที่เราเนี่ยยังมีสุขภาพที่ยังแข็งแรงอยู่ทั้งสุขภาพจิตและสุขภาพกายเนี่ยอันนี้เนี่ยมันทำให้เราเนี่ยพัฒนาในกฤษณาจิตสำนึกมาก We have to practice chanting the Maha Mantra, Hare Krishna mantra. เราเนี่ยจะต้องฝึกการสวดภาวนามหามนต์ Hare Krishna. And this will help us to fix the mind on Krishna at the time of death. และนี้จะช่วยให้เราเนี่ยสามารถจะมีจิตใจที่จดจ่อต่อกฤษณาในช่วงเวลาที่เราจะทิ้งร่างได้ So we have to chant in the while we're healthy. We can't wait until the time of death to chant. We have to chant now before you get too old and before you get too sick. You have to practice chanting. เพราะฉะนั้นเราจะต้องสวดมนต์เนี่ยตั้งแต่ตอนนี้คือตอนที่เรายังแข็งแรงอยู่ไม่ใช่ว่าเราจะเก็บไว้สวดตอนเราแบบใกล้จะตาย And if we do this, then our lives will become successful. และถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนำเอาตรงนี้เนี่ยมาปฏิบัติตั้งแต่ตอนนี้เนี่ยเราจะทำให้ชีวิตเราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ But if we're always thinking about
material life and about enjoying material world, then it won't work. Then we won't be able to chant Hare Krishna at the time of death. แต่ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยมัวแต่คิดถึงชีวิตวัตถุอยู่แล้วก็มัวแต่ห่วงแล้วก็ให้ความสำคัญกับชีวิตทางวัตถุมากเกินไปเนี่ยเราก็จะไม่สวดภาวนาตั้งแต่ตอนนี้ Instead, at the time of death, we will only think about the material things we were doing. แล้วเราเนี่ยก็จะคิดถึงแค่เรื่องวัตถุหรือกิจกรรมวัตถุที่เราทำตอนเราเนี่ยร่างกายยังแข็งแรง And the result will be we have to take another material body in the material world. และผลของมันก็คือจะทำให้เราเนี่ยต้องรับร่างวัตถุในโลกวัตถุนี้อีก And it means we'll have to suffer all the miseries of material life again. ดังนั้นก็หมายความว่าเราจะต้องมารับความทุกข์กับสภาวะชีวิตวัตถุในโลกวัตถุนี้อีก But if we become Krishna conscious now, then at the time of death we can also be Krishna conscious. แต่ถ้าเกิดว่าเราฝึกปฏิบัติให้เราเนี่ยมีกฤษณจิตสำนึกตั้งแต่ตอนนี้ในตอนทิ้งร่างเนี่ยช่วงสุดท้ายของชีวิตเราก็จะมีกฤษณจิตสำนึก So all the people of Vṛndāvana, they were always absorbed, they were always thinking of Krishna. เพราะฉะนั้นคนทุกคนที่วรินดาวันเนี่ยชาววรินดาวันทุกคนเนี่ยจะจมปักอยู่กับการระลึกถึงกฤษณะอยู่เสมอ We see the example Maharaj, Nanda Maharaj, Mother Yashoda, the gopis, they were always thinking of Krishna. เห็นตัวอย่างได้นันดามาราชคุณแม่ยโชดาแล้วก็พวกโกปีพวกเขาเนี่ยระลึกถึงกฤษณะอยู่ตลอด So we want to try to follow in their footsteps, even a little. เราเนี่ยก็พยายามที่จะปฏิบัติเจริญรอยตามพระบาทของพวกท่านแม้เพียงนิดเดียว If we can just follow even a little, then our life can be successful. ถ้าเราสามารถปฏิบัติตามพวกท่านได้แม้เพียงนิดเดียวเนี่ยชีวิตเราก็ถือประสบความสำเร็จ And we'll be able to go to the spiritual world, Vaikuntha. แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถไปที่โลกทิพย์ได้ไวกุนทะ So Mother Yashoda, Nanda Maharaj, Uddhava speaking to them, he says, my dear Mother Yashoda, Nanda Maharaj, you have fixed your mind fully on Krishna. แล้วก็อุดดาก็พูดกับพวกท่านว่าพวกท่านเนี่ยได้ใช้จิตใจเนี่ยจดจ่ออยู่ที่กฤษณะ 100% And that form of the Supreme Lord, that is where the impersonal Brahman comes from. แล้วก็รูปลักษณ์ของพระผู้เป็นเจ้าสูงสุดเนี่ยเป็นแหล่งกำเนิดของบรหมาน Right, the Brahma Jyoti comes from the body of the Supreme Lord. และรัศมีแห่งบรหมานเนี่ยมาจากพระวรกายของพระองค์เจ้าของพระองค์ So because you're always in ecstasy thinking of Krishna and Balaram. ว่าท่านเนี่ยทรงอยู่ในความซึมซาบอยู่กับความปลื้มปิติสุขทิพย์อย่างใหญ่หลวงโดยการระลึกถึงคริชนาและก็บัลรามอยู่เสมอ So you don't have to do any pious activities. There's nothing else for you to do. You're already doing the highest thing. เพราะฉะนั้นมันไม่มีกิจกรรมบุญหรือกิจกรรมกุศลอันใดให้ท่านต้องทำแล้วเพราะว่าท่านเนี่ยกำลังทำในสิ่งที่มันสูงสุดอยู่ So I brought a message from Krishna. ท่านเนี่ยได้นำศาสตร์จากคริชนาเนี่ยมาให้ And he wants to tell you that very soon he's coming back to Vṛndāvana. แล้วก็ศาสตร์นั้นก็คริชนาฝากมาบอกว่าคริชนาเนี่ยจะทรงกลับมาเร็วๆนี้ And Lord Krishna says he wants you to be satisfied when he comes there with his personal presence. คริชนาก็บอกว่าอยากจะให้ท่านเนี่ย
ทรงมีความสุขอยู่เสมอเวลาที่คริชนาเนี่ยทรงกลับมา Krishna said he's definitely coming back to Vṛndāvana. คริชนาเนี่ยทรงพูดอย่างมั่นใจว่ายังไงพระองค์เนี่ยจะทรงกลับมาที่วรินดาวันอย่างแน่นอน But he has to finish some business in Mathura. แต่ว่าท่านเนี่ยจะต้องทำภารกิจบางอย่างให้เสร็จสิ้นเสียก่อนที่มัทุรา And he promises this is what's going to happen. แต่ท่านก็ให้คำสัญญาว่าท่านเนี่ยจะปฏิบัติตาม So Uddhava tells Nanda Maharaj and Mother Yashoda that you two, meaning you two, Nanda Maharaj and Mother Yashoda, you're the best among all who are fortunate. แล้วท่านก็บอกว่าท่านทั้งคู่เนี่ยท่านทั้งคู่นะที่นี้หมายถึงคุณแม่ยโชดากับนันดามาราบอกว่าเป็นบุคคลที่โชคดีที่สุดในบรรดาพวกที่ถือว่าโชคดีในบรรดาผู้ที่มีโชคนะท่านถือว่าโชคดีที่สุด So Uddhava says, I hope, I don't want you to feel too unhappy about Krishna not being here in Vṛndāvana just now. แล้วก็อุดาก็บอกว่าข้าเนี่ยไม่อยากให้พวกท่านเนี่ยเศร้าโศกมากขณะที่คริชนาไม่อยู่ You can already feel Krishna's presence 24 hours a day. ท่านเนี่ยสามารถรู้ถึงการปรากฏของคริชนาอยู่24 ชั่วโมงได้ So he's going to come and see you very soon. เพราะคริชนาเนี่ยกำลังจะมาหาท่านเนี่ยเร็วๆนี้ Actually, Krishna is present everywhere, and he's in everyone's heart. ความจริงเนี่ยคริชนาทรงปรากฏอยู่ทุกคนทุกแห่งแล้วก็ทรงอยู่ในหัวใจของทุกๆคน Just like fire is present in wood. เหมือนกับไฟที่มีอยู่ในไม้ Everyone equally. Everyone. Krishna sees everyone equal. คริชนาเนี่ยทรงเห็นทุกคนเสมอภาค Yeah. Just like fire is in wood, Krishna is in everyone's heart as a super soul. เหมือนกับไฟที่อยู่ในไม้เนี่ยคริชนาก็ทรงอยู่ในทุกสิ่งมีชีวิตในรูปขององค์อภิวิญญาณ So he sees everyone equally. ท่านก็เห็นทุกคนเสมอภาค He does not see someone as his enemy, nor does he see someone as his friend. พระองค์เนี่ยทรงไม่คิดกับใครว่าอันนี้เนี่ยเป็นศัตรูของพระองค์หรือว่าอันนี้เป็นเพื่อนของพระองค์ And he does not see someone as lower than him, and he doesn't see anyone as higher than him. และท่านก็ไม่ได้มองใครว่าต่ำกว่าพระองค์หรือว่าไม่ได้มองใครว่าสูงกว่าพระองค์ Actually, he doesn't have any father or mother. ความจริงแล้วเนี่ยพระองค์ทรงไม่มีคุณพ่อหรือว่าคุณแม่ And he doesn't have any brothers or relatives. ไม่มีพี่น้องหรือว่าญาติ And he doesn't need society or friendship and love. แล้วก็สังคมหรือว่าเพื่อนหรือความรักเนี่ยสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ได้มีความจำเป็นสำหรับพระองค์ He doesn't have a material body like us. พระองค์เนี่ยทรงไม่ได้มีร่างกายที่เป็นวัตถุเหมือนกับพวกเรา We have a material body, but not Krishna. เราเนี่ยมีร่างที่เป็นวัตถุแต่ว่าไม่ใช่คริชนา So he never appears or takes birth. ความจริงแล้วคริชนาทรงไม่เคยปรากฏหรือว่ากำเนิด We take birth, we appear. We're ordinary humans, but Krishna is not like that. แต่ว่าเราเนี่ยเกิดเพราะเราเนี่ยเป็นมนุษย์ธรรมดาแต่คริชนาไม่ใช่แบบนั้น He doesn't appear in higher or lower species of life. พระองค์ทรงไม่ปรากฏในเผ่าพันธุ์ชีวิตที่สูงกว่าหรือว่าต่ำกว่า But we are forced. We are forced. Sometimes we take birth in a lower species and sometimes in a higher species. แต่ว่า
ตรงกันข้ามกับเราของเราเนี่ยถูกบังคับให้บางครั้งเนี่ยเราต้องไปเกิดในชั้นที่ต่ำกว่าบางครั้งเราก็เกิดในเป็นสิ่งมีชีวิตที่สูงส่ง It depends on our previous activities. ทุกอย่างเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับผลแห่งการกระทำของเราในชาติที่แล้ว So Krishna comes in this world by his internal potency. คริชนาเนี่ยทรงปรากฏที่โลกนี้เนี่ยด้วยพลังงานเบื้องสูงของพระองค์ And Krishna he comes to this world, his purpose in coming to this world is to protect his devotees. และจุดประสงค์ของการปรากฏของพระองค์ในโลกนี้ก็คือเพื่อให้ความปกป้องคุ้มครองกับสาวกของพระองค์ So he never gets influenced by the material energy. ดังนั้นคริชนาเนี่ยทรงไม่เคยโดนอิทธิพลของพลังงานแห่ง3ระดับแห่งธรรมชาติวัตถุ So when he comes in the material world, he appears like an ordinary person. เมื่อพระองค์ทรงปรากฏในโลกวัตถุนี้เนี่ยพระองค์ทรงปรากฏเหมือนกับมนุษย์ธรรมดาทั่วไป And we think he's an ordinary person. We think he's under the material energy like us. นั่นทำให้บางครั้งเราคิดว่าพระองค์เนี่ยก็ทรงเป็นมนุษย์เหมือนกับพวกเรา But this is our mistake. Krishna is never under the material energy. แต่นั้นเนี่ยเป็นความผิดพลาดของเราที่คิดแบบนั้นความจริงแล้วคริชนาทรงไม่เคยอยู่ภายใต้3ระดับแห่งธรรมชาติวัตถุเลย Krishna controls the material energy. เพราะคริชนาเนี่ยเป็นผู้ควบคุมพลังงานวัตถุ And he's never affected by the material nature. และพระองค์ก็ไม่ได้โดน3ระดับแห่งธรรมชาติวัตถุเนี่ยมีผลกระทบอะไรต่อพระองค์ At the same time, Krishna can create and he can maintain and he can finish, dissolve the whole creation. คริชนาเนี่ยทรงสามารถทำลายปรากฏการณ์จักรวาลวัตถุทั้งหมดหรือว่าทรงสามารถสร้างมันได้แล้วก็ดำรงรักษามันได้ So we make the mistake that we look at Krishna and Balaram and we think, oh, they're ordinary human beings. แล้วเราเนี่ยความผิดพลาดของเราก็คือเราเห็นคริชนาและบาลารามแล้วก็คิดว่าพวกท่านเนี่ยเป็นมนุษย์ปุถุชนธรรมดา Just like we see the whole world moving around. เหมือนกับเราเนี่ยจะเห็นโลกเนี่ยมันหมุนไปรอบเรา We're thinking the world is moving around us. เราเนี่ยคิดว่าโลกเนี่ยหมุนรอบตัวเอง This is our illusion. อันนี้เป็นความหลงของเรา So we have to understand Krishna, that he is the personality of Godhead. เราจะต้องเข้าใจว่าคริชนาเนี่ยทรงเป็นบุคลิกภาพสูงสุดแห่งพระเจ้า And he's no one's son. ไม่ได้เป็นลูกของใคร He's everyone's father and mother and supreme controller. พระองค์เนี่ยทรงเป็นบิดาและก็มารดาของทุกสิ่งมีชีวิตแล้วก็ทรงเป็นผู้ควบคุมสูงสุด So we have to be convinced about that. เราจะต้องมีความมั่นใจกับความรู้ตรงนี้ We should not have any doubts about Krishna's position. ตรงนี้ควรเป็นความเข้าใจแล้วก็เป็นการยอมรับของเราโดยที่ไม่มีข้อสงสัยต่อพระตำหนักทิพย์ของคริชนา So everything we see in this material world, we may think it is real. ทุกอย่างที่เราเห็นในโลกวัตถุนี้เนี่ยเราอาจจะคิดว่ามันเป็นความจริง Everything which is already here
ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอยู่ที่นี่แล้ว and everything which is beyond our senses and mind. แล้วก็สิ่งที่อยู่เหนือประสาทสัมผัสและจิตใจของเรา Everything that exists, actually everything that we see that exists, actually it doesn't really exist. ทุกอย่างที่เราเห็นว่ามันปรากฏอยู่หรือมันมีอยู่เนี่ยความจริงมันไม่ได้มีอยู่ And it won't exist in the future. แล้วมันก็จะไม่ได้มีอยู่ในอนาคต What doesn't matter something is the smallest or something is the biggest. They're not real. แล้วก็ไม่ได้ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นมันจะเล็กที่สุดหรือว่าใหญ่ที่สุดเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นความจริง Nothing is independent of Krishna. แล้วก็ไม่มีอะไรที่จะไม่ได้ขึ้นอยู่กับ Krishna แล้วเป็นอิสระจากเรา Doesn't matter how small or how big. Everything is dependent on Krishna. ไม่ว่ามันจะเล็กขนาดไหนหรือว่าใหญ่ขนาดไหนก็แล้วแต่ทุกอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับ Krishna. So everything rests in Krishna. ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยพำนักพักพิงอยู่ที่ Krishna. But Krishna doesn't get touched by anything. แต่ว่า Krishna เนี่ยทรงไม่ได้ถูกสิ่งเหล่านี้เนี่ยมีผลกระทบอะไรต่อพระองค์ So Uddhava was speaking to Nanda Maharaj and Mother Yashoda like this. อันนี้ก็เป็นสิ่งที่อุดดาวะเนี่ยกล่าวกับคุณแม่ยโชดาและก็นันดมหาราช So Uddhava talked to them the whole night about Krishna. เพราะฉะนั้นอุดดาวะเนี่ยก็พูดเกี่ยวกับคริชนาให้กับทั้งคู่เนี่ยทั้งคืนเลย So in the morning, the gopis were preparing for the morning arti. แล้วก็ในเช้าวันรุ่งขึ้นเนี่ยพวกโกปีเนี่ยก็มีการเตรียมถวายอารติ So they lit the lamps. แล้วก็ว่าจุดตะเกียง And then they sprinkled butter with yogurt. แล้วก็โปรยเนยผสมโยเกิร์ต And then after they finished their Mongol arti, then they began their work. หลังจากเสร็จสิ้นพิธีมงคลอารติแล้วเนี่ยพวกเขาก็เริ่มทำงานของเขา They have to churn the butter, make butter from the yogurt. ก็คือจะต้องทำเนยจากโยเกิร์ต Yeah, if they churn the yogurt, then they get butter. ถ้าเขาปั่นเนยไปมากๆเขาจะได้ปั่นโยเกิร์ตไปนานๆเขาจะได้เนย So the lamps which they lit, they were reflecting. They reflected the light, and it made their ornaments look brighter. แล้วก็ตะเกียงเนี่ยมันสะท้อนแสงจากตะเกียงมันสะท้อนเครื่องประดับทำให้เครื่องประดับเนี่ยยิ่งส่องแสงสว่างไสวหรือว่าเจิดจรัสมากขึ้น And when they're churning the butter, then they have to move. They're moving their arms and they're moving their earrings. แล้วก็ตอนที่ปั่นเนยเนี่ยก็ต้องมีการแขนเขามันก็จะแกว่งไปแกว่งมาแล้วก็ต่างหูกำไลอะไรมันก็จะแกว่งไปแกว่ง And their bangles and their breasts, everything was moving. ทุกอย่างมารวมทั้งทรงอกของเขาแล้วก็ลำตัวอะไรทุกอย่างกำไลก็จะแกว่งไปแกว่งมา And kumkum powder came on their faces and made their faces red. แล้วก็แป้งคุมที่เขาจะใส่กันเจิมหน้าผากเนี่ยอันนั้นก็จะหล่นลงมาใส่หน้าเขาแล้วก็ทำให้หน้าเขาสีแดง Made their faces look like the rising sun in the morning. แล้วทำให้ใบหน้าของพวกเขาเนี่ยเหมือนกับพระอาทิตย์ขึ้นในตอนเช้า And while they were churning the butter, that time they were singing the songs about Krishna. และในขณะที่เขากำลังปั่นเนยกันเนี่ยเขาก็จะร้องเพลงสรรเสริญคริชนา So the two sound vibrations mixed together.
สองเสียงเนี่ยก็จะประสานกัน There's the sound of all their ornaments and their movements, and there's the sound of their singing the songs about Krishna. เสียงของเครื่องประดับของพวกเขาที่เวลาขยับไปขยับมาแล้วก็จะมีเสียงแล้วก็เสียงเพลงที่พวกเขาร้องให้กับ Krishna. So these two sound vibrations, they mix together. ดังนั้นทั้งสองสิ่งนี้เนี่ยเสียงนี้เนี่ยผสมกัน And when they mixed together, they went up in the sky and they purified all the atmosphere. แล้วทั้งสองเสียงนี้ประสานกันพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วก็ทำให้ทุกที่เนี่ยเปลี่ยนบรรยากาศบนท้องฟ้าให้เป็นสิริมงคล Spiritual sound vibration can purify the whole world. อันนี้เรียกว่าคลื่นเสียงทิพย์คลื่นเสียงทิพย์นี้สามารถทำให้ทั้งโลกบริสุทธิ์ขึ้นได้ So after sunrise, the gopis came to offer their respect to Nanda Maharaj and Mother Yashoda. หลังจากดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วเนี่ยพวกโกปีเนี่ยก็มาหานันดมหาราชกับคุณแม่ยโชดาแล้วก็แสดงความเคารพ And when they came there, they saw the golden chariot of Uddhava at the doorway. แล้วก็ตอนที่เขามาที่นั่นเนี่ยปรากฏว่าเขาก็จะเห็นราชรถทองคำของอุดดบะจอดอยู่ So, you know, you don't see a golden chariot in the village like Vṛndāvana very often. ราชรถทองที่ทำด้วยทองคำเนี่ยจะไม่ค่อยได้เห็นมากนักที่วรินดาวัน So the gopis were surprised. They were asking each other, what was this chariot? แล้วโกปีก็รู้สึกตะลึงไปแล้วก็ถามกันว่าเธอรู้ไหมนี่เป็นราชรถของใครก็คุยกัน The gopis were asking, whose chariot is it? What's it doing here? ใครเอามาเนี่ยแล้วใครมาทำอะไรที่นี่ And some of the gopis even thought maybe Akrura has come back. แล้วก็โกปีบางคนก็คิดว่าหรือว่าอาคูราเนี่ยจะกลับมาแล้ว Because Akrura had come before and he'd taken away Krishna. อาคูราเนี่ยมาคราวที่แล้วเนี่ยเขามาเอากฤษณาไป So they thought maybe Akrura has returned. อาจจะเป็นอาคูรากลับมาหรือเปล่า Of course the gopis, they don't like Akrura. โกปีเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบหรือไม่พอใจกับอาคูรา Because Akrura had taken away Krishna from them. So they don't have a good mood towards Akrura. เพราะอาคูราเนี่ยพากฤษณาไปจากพวกเขาเพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ค่อยพอใจสักเท่าไหร่ And Akrura, they knew him to be also a servant of Kamsa, that he'd come to Vṛndāvana as a servant of Kamsa. แล้วก็อาคูราเป็นผู้รับใช้ของคัมสะด้วย And Akrura had taken Krishna to the city of Mathura. แล้วก็อาคูราเนี่ยพากฤษณาไปที่เมืองมัทุรา So they thought maybe Akrura must have come back again. He must have some other thing he wants to do, some other cruel plan. แต่พระโกปีก็คิดว่าต้องเป็นอาคูราแน่เลยมาพร้อมกับแผนการชั่วร้ายอีกแน่เลยเขาก็สันนิษฐานกัน But then the gopis thought, anyway, we're dead now anyway, so he cannot do any harm to us. แล้วพระโกปีก็บอกว่าแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเขาก็ไม่สามารถทำให้เราเจ็บปวดไปมากกว่านี้ได้แล้วเพราะว่าเราเนี่ยเหมือนกับตายแล้วตอนนี้ He's taken away our master, the supreme master, Lord Krishna has been taken from us, so we've become we're dead people now. เขาเนี่ยได้เอาเจ้านายสูงสุดของเราไปกฤษณาไปเพราะฉะนั้นตอนนี้เราก็เหมือนไม่มีชีวิตอยู่แล้วเราก็ตายแล้วกัน So what can Akrura do to us now? อาคูราจะทำอะไรกับเราได้ตอนนี้ He can't do any harm to us now. เขาไม่สามารถทำอะไรที่มันโหดร้ายกับเราได้ So the gopis were talking like this, and at that time Uddhava finished
his morning prayers and his bathing and prayers and chanting, and he came out to meet them. แล้วก็ตอนที่พวกโกปีคุยกันอยู่ฉะนั้นก็ปรากฏว่าอักุระเนี่ยก็เสร็จละอุดวาก็เสร็จกับการอาบน้ำสวดมนต์ทำภารกิจของเขาเสร็จเรียบร้อยตอนเช้าแล้วก็มาเห็นพวกนางพอดีก็มาพบกัน So that's the end of chapter 46 about Uddhava visits Vṛndāvana. อันนี้ก็จบลงบทที่46ชื่อบทว่าก็เป็นตอนที่อุดวาเยือนวรรณดาวัน So we'll go on to chapter 47, Krishna's message to the gopis. บทต่อไปนะคะบทที่47บอกว่าคริชนาส่งสารถึงพวกโกปี So when the gopis saw Uddhava, they saw that his features were almost just like Krishna. ตอนที่พวกโกปีเห็นอุดดาวาเนี่ยเขาสังเกตเห็นว่ารูปลักษณ์หรือรูปร่างของอุดดาวาเนี่ยมีความคล้ายกับคริชนามาก They could understand he must be a great devotee of Krishna. พวกเขาเนี่ยเข้าใจเลยว่าเขาเนี่ยคนนี้เนี่ยต้องเป็นสาวกผู้ชั้นเยี่ยมของคริชนาแน่ He had long arms. มีมือที่ยาว Maybe his arms were down to his knees. มือเนี่ยยาวถึงหัวเข่า And his eyes were just like lotus flowers. แล้วก็ดวงตาของเขาเนี่ยก็คล้ายกลีบดอกบัว And he was dressed in yellow cloth. แล้วก็แต่งกายในชุดสีเหลือง And he had a garland of lotus flowers. แล้วก็มีพวงมาลัยดอกไม้ของดอกบัว And his face was very beautiful. แล้วก็ใบหน้าเนี่ยก็สง่างามมาก He was actually already liberated. He had the Sarupya Mukti liberation. It means he had achieved the same bodily features as Krishna. แล้วอุดดาวาเนี่ยคือหลุดพ้นแล้วคือเขาได้รับความหลุดพ้นประเภทสรุปมุคติก็คือการหลุดพ้นประเภทที่ว่าได้มีรูปร่างเหมือนกับคริชนา So he looked almost just like Krishna. เพราะฉะนั้นเขาเนี่ยดูเหมือนคริชนามาก So because Krishna was away from the gopis had become ever since Krishna left the gopis made a point every day to go and see Mother Yashoda and Nanda Maharaj. ตั้งแต่คริชนาเนี่ยทรงจากพวกโกปีไปตั้งแต่นั้นเนี่ยพวกโกปีก็คือไปหาทุกเช้าเนี่ยจะไปหาคุณพ่อนันดากับคุณแม่ยโชดาทุกวัน And they would go there to Mother Yashoda's house early in the morning. จะไปตอนเช้าตรู่ And they knew Mother Yashoda was very heartbroken that Krishna had left. แล้วเขาก็รู้ว่าคุณแม่ยโชดาเนี่ยหัวใจแตกสลายมากเนื่องจากคริชนาเนี่ยทรงจากไป So the gopis would come every day to pay their respects to Nanda Maharaj and Mother Yashoda. อาจารย์โกปีเนี่ยก็จะมาที่นั่นทุกเช้าเพื่อแสดงความเคารพต่อนันดมาราชและคุณแม่ยโชดา And when Mother Yashoda and Nanda Maharaj would see all the gopis, they would know these are the friends of Krishna. แล้วพอนันดมาราชเห็นพวกโกปีเนี่ยก็จะรู้ว่านี่เนี่ยเป็นเพื่อนของคริชนา And they would remember Krishna also, and this way they would be satisfied. ก็จะระลึกถึงคริชนาด้วยแล้วก็ในแบบนี้เนี่ยเขาก็จะรู้สึกพึงพอใจ And the gopis would also be happy because they would be seeing Nanda Maharaj and Mother Yashoda. แล้วพวกโกปีก็รู้สึกพึงพอใจด้วยเช่นกันเพราะว่าจะได้เห็น
คุณแม่ยโชดาและก็นันทมหาราช So the gopis saw that Uddhava was representing Krishna in the same bodily features. แต่เมื่อโกปีเนี่ยเห็นว่าอุดดาวาเนี่ยเป็นตัวแทนของ Krishna แล้วมีรูปลักษณะที่เหมือนกับ Krishna. So they thought he must be surrendered completely to Krishna. แต่พวกเขาก็คิดว่าต้องเป็นดวงวิญญาณที่สิโรราบอย่างราบคาบต่อองค์พระขวัญแน่ So they began to think, who is this boy? He looks just like Krishna. เขาก็เริ่มสงสัยกันว่าเด็กคนนี้เป็นใครกันแน่ทำไมถึงดูเหมือนคริชนาขนาดนั้น He has the same eyes like lotus petals. มีดวงตารูปดอกบัวเหมือนกัน And he has the same raised nose. มีจมูกโด่ง And he has a beautiful face. แล้วก็มีใบหน้าที่สวยงาม And he is smiling in the same way as Krishna. แล้วก็มีรอยยิ้มแบบเดียวกันกับ Krishna. He looks just like Krishna. ช่างดูเหมือนคริชนาเหลือเกิน He looks like Shamsundar, the beautiful blackish boy. ดูเหมือนชามสุนดาเด็กสีเนนผู้สง่างาม And he's even dressed like Krishna. แต่เขาก็ยังแต่งตัวเหมือนคริชนา So where does this boy come from? เด็กคนนี้มาจากไหนกันนะ And who is the fortunate girl who has him for her husband? และใครคือผู้หญิงผู้โชคดีที่ได้เขาเป็นสามี So this is the way the gopis, they were talking to each other. อันนี้ก็เป็นการบทสนทนาของพวกโกปีที่คุยกัน So they're very anxious to know about Uddhava. พวกเขามีความกระตือรือร้นแล้วก็อยากรู้มากเกี่ยวกับอุดร And because they were simple women, village girls, they all surrounded Uddhava. เนื่องจากพวกเขาเนี่ยเป็นสาวชนบทแบบเรียบง่ายตรงไปตรงมาพวกเขาก็เลยเมื่อเกิดความสงสัยก็ไปล้อมอุดดาวาไว้ Then the gopis heard that Uddhava had a message from Krishna. แล้วเมื่อโกปีได้ยินว่าอุดดาวาเนี่ยมีสารมาจากคริชนา So they became very happy they called Krishna to a quiet place. They called Uddhava to a quiet place. แล้วโกปีก็รู้สึกมีความสุขมากก็เลยเรียกอุดดาวาเนี่ยไปที่รับตาคน And they got Uddhava a nice sitting place. แล้วก็เตรียมที่นั่งให้อุดดาวาอย่างดี All the gopis wanted to talk to Uddhava without any trouble from anybody else. โกปีเนี่ยอยากจะแบบคุยกับอุดดาวาเป็นการส่วนตัวโดยไม่มีอะไรมาก่อกวน They didn't want to get embarrassed if other people would come by and hear how they were talking to Uddhava. เขาเนี่ยไม่อยากจะอายหรือว่าต่อหน้าคนอื่นคนแปลกหน้านี่แบบว่าจะเดินผ่านไปผ่านมา So first they welcomed Uddhava. They spoke very nice, polite words to him. แล้วก็ตอนแรกเนี่ยเขาก็กล่าวต้อนรับอุดดาวาด้วยคำพูดที่สุภาพแล้วก็อ่อนน้อม And they told him, "We know that you are a very confidential friend of Krishna." พวกนางกล่าวว่าพวกเรารู้ว่าท่านเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทที่สุดของคริชนา And that's why he sent you to Vṛndāvana. เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคริชนาถึงส่งท่านเนี่ยมาที่วรินดาวัน He sent you to give comfort to his father and mother. ถึงได้ส่งท่านเนี่ยมาเพื่อปลอบใจบิดามารดา We know family affection is very strong. พวกเรารู้ว่าความสัมพันธ์กับครอบครัวเนี่ยมันแน่นแฟ้นมาก Even great sages who become renounced, they cannot give up their family affection.
แม้แต่พวกคนที่อยู่ในระดับชีวิตสละโลกเนี่ยเขาก็ยังไม่สามารถยกเลิกสมาชิกในครอบครัวได้ยกเลิกความยึดติดที่มีต่อสมาชิกในครอบครัวได้ Even though they have renounced the world, sometimes they will think of their family members. ถึงแม้เขาได้สละทั้งโลกมาแล้วเนี่ยบางครั้งเนี่ยเขายังจะคิดถึงคนในครอบครัวเขาอยู่ So Krishna has sent you to his father and mother. คริชนาเนี่ยได้เลือกท่านแล้วก็ได้ส่งท่านมาหาบิดามารดาของพระองค์ But we know Krishna, apart from his father and mother, Krishna doesn't have any other business in Vṛndāvana. เพราะเรารู้ดีว่านอกจากคุณพ่อคุณแม่ของคริชนาแล้วเนี่ยคริชนาไม่มีธุรกิจอะไรที่วรรณาวันเลย He's gone to the city, to Mathura. เขาเนี่ยได้ไปอยู่ในเมืองมัทุราแล้ว He doesn't need to worry about Vṛndāvana anymore. ท่านก็ทรงไม่คิดหรือไม่กังวลอะไรเกี่ยวกับวรรณาวันอีกแล้วไม่สนใจวรรณาวัน Vṛndāvana's only a village. วรรณาวันเนี่ยเป็นเพียงบ้านนอกแค่นั้นเอง And Vṛndāvana is just full of cows and ground fields for the cows to graze. แล้วก็วรรณาวันเนี่ยก็มีแต่ทุ่งแล้วก็มีแต่วัวเต็มไปหมด So Krishna's gone to the city, so he doesn't care about the cows anymore. คริชนาเนี่ยตอนนี้ไปเข้าเมืองแล้วก็คงไม่สนใจอะไรเกี่ยวกับวัวอีกแล้วเลย And we don't think he has anything. We don't think he wants to have anything to do with people except for his family members. He's only interested in his family members. He's not interested in anybody else in Vṛndāvana. แล้วคริชนาก็คงสนใจแค่คนในครอบครัวของพระองค์อย่างเดียวแล้วคนอื่นในท่านก็คงไม่ได้สนใจอะไรเลย Because we don't deal usually. The only people we care about is our own family. We don't worry about others. เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยบุคคลที่เราจะให้ความสนใจหรือให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือคนในครอบครัวของเราไม่ใช่คนอื่น Or maybe, though, if we are interested in others apart from the family, it's to get something from them. แต่ถ้าเกิดว่ามีความสนใจกับบุคคลอื่นเนี่ยนั่นก็หมายความว่าเราหวังอะไรมีความหวังอะไรจากคนอื่น Otherwise, why should we worry about them? ไม่งั้นก็คงไม่ได้ให้ความสนใจอะไรมาก We just care about our family. ก็จะให้ความสนใจแต่บุคคลในครอบครัวแค่นั้น Just like a person will be attached to his wife or others who are in the family. เหมือนกับเมื่อบุคคลอาจจะมีความยึดติดกับภรรยาของตนแล้วก็บุคคลอื่นในครอบครัว And if a person is attached to the wives of others, then that's for sense gratification. แล้วถ้าเกิดว่าบุคคลมีความสนใจเกี่ยวกับสนใจภรรยาของผู้อื่นเนี่ยอันนั้นเนี่ยหมายถึงการอันนั้นก็เพื่อสนองประสาทสัมผัส And the gopi said, just like when the bees come to take the honey from the flowers. และปกติก็ให้ตัวอย่างของผึ้งที่จะมาที่รังผึ้งเพื่อมาที่ดอกไม้เพื่อที่จะนำเอา As long as they get the honey from the flower, they're interested in the flower. เมื่อเขาเนี่ยจะได้เกสรดอกไม้จากดอกไม้นั้นอยู่เนี่ยเขาจะมีความสนใจกับดอกไม้นั้น But as soon as they get the honey from the flower, then they fly away. They forget about the flower. และหลังจากที่เขาได้เกสรดอกไม้จากดอกไม้นั้นแล้วเนี่ยเขาก็จะบินหายไปโดยที่ลืมเกี่ยวกับดอกไม้ดอก
just like a prostitute, she does not care for a man if he's lost all of his money. เหมือนกับโสเภณีที่เขาเนี่ยจะไม่สนใจว่าลูกค้าของเขาหรือผู้ชายเนี่ยจะเสียเงินทั้งหมดหรือไม่มีเงิน If he has money, then she's interested in him. But as soon as he loses all his money, then she loses her interest in him. ถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนั้นเนี่ยมีเงินอยู่เขาก็ยังจะสนใจคนนั้นอยู่แต่ถ้าเกิดว่าผู้ชายไม่มีเงินแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่สนใจแล้วเขาก็จะไม่สนใจ Because she's a prostitute. She's only there to get money from the man. เพราะว่านางชื่อว่าโสเภณีก็คือนางก็สนใจเพราะว่าเงินที่เขามีแค่นั้นเอง Or another example, just like a government is supposed to give protection to the citizens. หรือว่าอีกตัวอย่างหนึ่งก็คือรัฐบาลเนี่ยหน้าที่ของรัฐบาลคือการให้การปกป้องกับประชาชน But if the government cannot give protection, then the citizens all want to run away from the country. แต่ถ้าเกิดว่ารัฐบาลเนี่ยไม่สามารถให้การปกป้องคุ้มครองหรือสวัสดิการที่ดีกับประชาชนได้ก็จะทำให้ประชาชนเนี่ยหนีออกไปจากประเทศ Yeah, they will just want to get out of the country, go some other place. ถ้าเกิดประเทศไม่ดีเนี่ยก็จะอยากออกจากประเทศไปประเทศอื่น Because they know the country is not going to protect them, it's not going to help them. เพราะเขารู้ว่าประเทศเนี่ยไม่ได้จะช่วยอะไรเขาได้ Another example, just like a student is studying, getting his education. อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือให้ตัวอย่างของนักเรียนที่กำลังศึกษาอยู่เพื่อที่จะสำเร็จเพื่อที่จะให้ตนสำเร็จการศึกษา But as soon as he finishes education, he gives up his relationship with the teachers in the school. แล้วเมื่อเขาเรียนจบหรือสำเร็จการศึกษาเขาก็จะตัดความสัมพันธ์กับครูอาจารย์และก็โรงเรียน Right? Once you finish education, you never go to school again, you never meet the teachers again, finished. อันนั้นก็เป็นความจริงที่ว่าเวลาเด็กเรียนจบแล้วเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะไม่ได้กลับไปที่โรงเรียนเดิมอีกหรือว่าไปหาครูอาจารย์อะไรก็คือจบก็คือจะจบกับทุกคน Another example, a priest, after taking his reward, he does some worship, somebody hires him to do worship, so he gets paid by the man. The man hires the priest to do the worship. As soon as he gives him the money, then he finishes the relationship. อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือตัวอย่างของนักบวชหลังจากที่นักบวชเนี่ยได้รับรางวัลจากการทำการบูชาแล้วเนี่ยเขาก็จะไม่มีความสัมพันธ์กับผู้ที่จ้างให้เขามาทำพิธีบูชากับผู้บูชานี้ Another example, when the fruit season is over, when there's no more fruit on the trees, then the birds are no longer interested in the tree. อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือฤดูผลไม้เมื่อฤดูผลไม้ผ่านไปฝูงนกเนี่ยก็จะไม่ให้ความสนใจกับต้นไม้นั้นอีกต่อไป And another example, just like you bring a guest to your home, and then you feed him, you give him a meal, and then after he eats his meal, then he gets up and he goes, finished. เหมือนกันเวลามีแขกมาบ้านแล้วเราก็เชิญเขาให้มารับประทานอาหารหลังจากรับประทานอาหารเรียบร้อยหมดเรียบร้อยแล้วเนี่ยความสัมพันธ์ของเจ้าภาพก็จะหมดไป And then after a forest fire, there's no green grass anywhere. แล้วก็เมื่อเกิดไฟป่าเนี่ยก็จะทำให้ป่าเนี่ยไม่มีต้นไม้สีเขียวหรือหญ้าสีเขียวลงเหลืออยู่ So all the animals which lived in the forest, they used to eat the green grass. All the deer and the different animals were living in the forest, they were eating the green grass.
แล้วก็สัตว์ตัวหนึ่งที่เป็นกวางหรือว่าสัตว์ตัวหนึ่งที่เขากินหญ้ากินต้นไม้เนี่ยกินต้นไม้สีเขียวเนี่ย But after the fire, then there's no more grass, so the animals, they leave the forest. แล้วถ้าเกิดว่าเกิดไฟป่าแบบนี้เนี่ยสัตว์พวกนี้ก็อยู่ไม่ได้เพราะว่าไม่มีอาหารให้กินเขาก็ต้องย้ายป่าจากป่าเขาก็ต้องไปหาป่าแห่งใหม่ Another example is just like a young man and a young woman, and the young man, he's enjoying his young girlfriend. อีกตัวอย่างหนึ่งก็คือเป็นตัวอย่างของผู้ชายความสัมพันธ์ของผู้ชายกับผู้หญิงผู้ชายเนี่ยหลังจากได้รับความสุขกับผู้หญิงแล้วเนี่ย But after he enjoys her, then he leaves her finished. Okay, I've enjoyed, now I'm going. เขาก็จะทิ้งผู้หญิงเขาก็จะตัดความสัมพันธ์กับผู้หญิงคนนั้นไปเมื่อเขาได้รับความสุขจากผู้หญิงคนนั้นตามที่เขาต้องการเนี่ย So like this, the gopis, they were accusing Krishna. They gave many examples. และเช่นนี้นะพวกโกปีเนี่ยทั้งหมดก็กล่าวหาคริชนาโดยทางอ้อมแล้วก็ยกเรื่องนู้นเรื่องนี้เนี่ยมาเปรียบเทียบมากมาย So Uddhava understood that the gopis in Vṛndāvana, they were all very absorbed in thinking of Krishna. อุดดาวาเนี่ยเข้าใจว่าพวกโกปีที่วรินดาวันเนี่ยเขามีความซึมซาบกับความคิดเกี่ยวกับคริชนาอยู่ตลอด And they were always remembering Krishna's childhood and his activities there. แล้วก็ระลึกถึงเรื่องราวลีลาวัยเด็กของคริชนาและกิจกรรมของพระองค์อยู่เสมอ So the gopis were talking to Uddhava, they were telling him all about Krishna. แล้วก็พวกโกปีเนี่ยก็พูดกับพวกอุดดาวาแล้วก็เล่าให้ฟังทั้งหมด And they forgot all about their duties, what they were supposed to do in their homes. แล้วเขาก็ลืมภารกิจในบ้านทั้งหมดที่ตนเองเนี่ยจะต้องทำ And they even forgot about themselves. They were so much thinking of Krishna. เขาเนี่ยพวกนางเนี่ยลืมแม้แต่ตัวเองได้ซ้ำเพราะเขาเนี่ยคิดถึงแต่คริชนา Then one of the gopis, whose name was Srimati Radharani, she was very special. แต่โกปีนางหนึ่งเนี่ยที่ชื่อว่าสรีมติราดารานีนางพิเศษมาก So she was very absorbed in thinking of Krishna. นางเนี่ยซึมซาบกับความคิดถึงเกี่ยวกับคริชนาเนี่ยมากอย่างมาก And she began to talk to the bee. แล้วนางเนี่ยก็ได้พูดกับผึ้งนางเริ่มพูดกับผึ้งที่บินมา So there was a bee flying there, and it was flying around Radharani's feet. ปรากฏว่ามีผึ้งตัวหนึ่งเนี่ยมาแล้วก็บินอยู่ใกล้ๆพระบาทรูปดอกบัวของราดานี So the gopis were talking with Uddhava, but Srimati Radharani, she was talking to the bee. พวกโกปีเนี่ยกำลังพูดกับอุดดาวาอยู่แต่ว่าตอนนั้นเนี่ยสรีมติราดานีเนี่ยกำลังพูดคุยกับไอ้ผึ้งตัวนี้อยู่ And she took that bee to be a messenger from Krishna. แล้วนางเนี่ยก็คิดว่าผึ้งตัวนี้เนี่ยเป็นคนส่งสารของคริชนา And she says to that bee, she said, "Oh bee, you are always drinking the honey from flower to flower." แล้วนางก็พูดกับเจ้าผึ้งว่าผึ้งจ๋าเจ้าเนี่ยชินอยู่กับการดื่มน้ำผึ้งจากดอกไม้ดอกหนึ่งไปดอกไม้อีกดอกหนึ่ง That's why you've become a messenger of Krishna. ดังนั้นเนี่ยเจ้าจึงเป็นผู้ส่งสารของคริชนา Because Krishna is of the same nature as you. เพราะว่าคริชนาเนี่ยก็มีธรรมชาติเหมือนกับเจ้า Then Radharani says to the bee, "I can see on your mustache, I can see the red color, the red powder of kumkum." ข้าเนี่ยเห็น
สามารถเห็นหนวดของเจ้าได้ว่าหนวดของเจ้าเนี่ยมีผมสีแดงจากกุมๆเนี่ยติดอยู่ And that kumkum powder was actually on the flower garland of Krishna. แล้วผงกุมๆนี้เนี่ยมาจากมาลัยของกฤษณา Because that flower garland had been pressed against the breasts of some gopis. เพราะว่าดอกไม้นั้นเนี่ยก็มาจากการที่กฤษณาเนี่ยทรงต้องกอดพวกโกปี And these other girls, they're my competitor. แล้วก็กล่าวถึงผู้หญิงคนอื่นที่เป็นคู่แข่งของฉัน So you feel very proud, I know, B. You feel very proud. นะข้ารู้นะว่าเจ้าเนี่ยคงรู้สึกภูมิใจมาก Because you've touched that garland which Krishna is wearing. เพราะว่าเธอเนี่ยได้สัมผัสกับมาลัยที่กฤษณาเนี่ยทรงสวมใส่ And that's why your moustache has become so red. เพราะฉะนั้นเนี่ยทำให้หนวดของเธอเนี่ยกลายเป็นสีแดง And you've come here with a message for me. แต่เจ้าก็มาที่นี่เพราะมีสัตว์มาจากกฤษณาส่งให้ฉันใช่ไหม You want to touch my feet. อยากจะสัมผัสเท้าของฉันใช่ไหม But I want to tell you, B, don't touch me. แต่ข้าเนี่ยอยากจะบอกกับเจ้าว่าอย่ามาแตะข้า I don't want any messages from your unreliable master. ข้าเนี่ยไม่ต้องการสาปจากเจ้านายที่เชื่อถือไม่ได้ของเจ้า You are the unreliable servant of an unreliable master. เจ้าเนี่ยเป็นทาสที่เชื่อถือไม่ได้ของเจ้านายที่เชื่อถือไม่ได้ So in this way, Radharani was talking to the bumblebee. ในลักษณะนี้เนี่ยശ്രീมติราดารานีก็กำลังพูดคุยกับผึ้งอยู่ Now, it may be that Radharani was talking in this way just to criticize this man Uddhava. ราดารานีเนี่ยคือการพูดแบบนี้ของนางเนี่ยเพื่อที่จะเป็นการกระทบอุดดวะทางอ้อม Because the other gopis, like Srimati Radharani, she saw that Uddhava's bodily features were just like Krishna. เพราะว่าശ്രീมติรารานีเนี่ยนางได้เห็นว่าอุดดวะเนี่ยไม่เพียงแต่มีรูปลักษณ์ที่เหมือนกฤษณาเท่านั้น But she also saw that Uddhava was like almost equal to Krishna. แต่รารานีเนี่ยเห็นถึงความเหมือนมากของอุดดวะที่มีความเหมือนกับกฤษณา So she was Srimati Radharani, by speaking in this way, she was telling that this Uddhava is not reliable. ശ്രീมติรารานีก็บอกว่าอุดดวะเนี่ยเป็นกำลังจะบอกทางอ้อมว่าอุดดวะเนี่ยเป็นคนที่เชื่อถือไม่ได้ Just as Krishna is not reliable, this man Uddhava is also not reliable. ก็เป็นการด่าว่าอุดดวะทางอ้อมว่าเหมือนกับกฤษณาเนี่ยที่เราไม่สามารถเชื่อถือได้เนี่ยผู้รับใช้ของเขาก็เป็นคนที่เราเชื่อถือไม่ได้ So Srimati Radharani is going to give reasons why she was not satisfied with Krishna. สิมาติราราเนี่ยจะให้เหตุผลว่าทำไมนางถึงไม่พอใจกับกฤษณา And she was not satisfied with also his messenger. แล้วก็ไม่พึงพอใจกับผู้ส่งสารของกฤษณาด้วย So we'll stop there today. ฉะนั้นเราก็จะหยุดเพียงแค่นี้ก่อนนะคะวันนี้ Okay. Are there any questions? ถ้ามีคำถามสามารถยกมือถามได้นะคะ
Shaya Mataji have a question เชิญเลยค่ะ Hare Krishna Guru Maharaj, Dandavat Pranam. Please accept my humble obeisances according to Srila Prabhupada. อาจารย์นะคะพอดีว่าพี่อยากจะทำคอนเทนต์เพิ่มเติมเกี่ยวกับการที่เราถวายตะเกียงกับลอร์ดดาโมดานะคะคือมีคนไทยอยากจะแบบมีคำถามว่าทำไมเราต้องวนแบบที่เราวนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้กุรุมหาราชอธิบายให้ฟังแบบวนเท้า4 รอบวนที่เอว2 รอบอะไรเงี้ยเหมือนว่าทำไมมันมีข้อกำหนดหรือมันหมายความว่าอะไรเกี่ยวกับตรงเนี้ยค่ะโอเคขอบคุณค่ะคริชนา She said that she want to explain more to Thai people about the ghee lamp that we offer to Lord Damodara, that we offer to his lotus feet 4 times, his belly 2 times, and his lotus feet 3 times and 7 times. Why? What is the reason behind that? Behind what? Behind the number that we have to... I never gave her these numbers. Who gave her these numbers? ประมาณบอกว่ายังไม่เคยให้ตัวเลขเลยค่ะอันนี้ใครให้ตัวเลขพี่มา The numbers are not important. ตัวเลขเนี่ยไม่ได้สำคัญ It's just a way of meditating when you offer the light to different parts of the body of Krishna. สิ่งสำคัญคือการให้เราเนี่ยทำสมาธิกับส่วนต่างๆของพระวรากายของ Krishna. The numbers don't matter very much. It's important that you fix your mind on the form of Krishna. ตัวเลขเนี่ยไม่ได้สำคัญอะไรแบบนั้นแต่ว่าจุดสำคัญก็คือการที่เราเนี่ยให้จิตใจของเราเนี่ยจดจ่อกับพระวรากายของ Krishna. So those numbers are given to you to neophyte devotees so that they have some idea how to offer. ตัวเลขนี้เนี่ยมีให้กับสาวกรุ่นคนใหม่ๆที่แบบว่าเขาจะไม่รู้จะหมุนยังไงดีอะไรก็จะเป็นเหมือนกับแนวทางให้เขา Because you don't know how to offer anything. เพราะว่าคนทั่วไปจะไม่รู้ว่าการถวายที่ถูกต้องเนี่ยต้องถวายยังไง So they're giving, but somebody told you the numbers, this is how you can do it. Okay, do it like that. Just to some way to meditate, fix your mind on the different parts, different organs, limbs of the body of the Lord. อันนี้เนี่ยเป็นการที่เหมือนกับเป็นแนวทางเฉยๆให้กับคนใหม่ที่ไม่รู้จะเริ่มต้นหรือว่าทำยังไงดีอะไรเงี้ยเป็นการแนะนำเพื่อให้เขาเนี่ยทำสมาธิที่แต่ละส่วนของพระวรากายของ Krishna. You understand? ประมาณนี้ค่ะ I just know about that because I read for many years ago about content about how to offer ghee lamp to Lord Damodara. So sometimes people asking me, so I can't reply them. So I discuss with you. Okay, I understand. Okay, that's why we should meditation on Lord Damodara. Okay. Thank you very much, Guru Maharaj. Hare Krishna. Hare Krishna. Any other question? Not from others, Guru Maharaj, but I have one question. Yeah. Okay, Yuna Mataji, she raised her hand. Should we take her question first? Okay. Okay, Yuna Mataji, please go ahead. Thank you, Archana Mataji. Hare Krishna Guru Maharaj, please accept my humble obeisances. All glories to Srila Prabhupada. Some devotees said that Mayapur is more merciful than Vṛndāvana because in Mayapur there was Lord Chaitanya, the merciful avatar of Krishna. Is that true? Maybe in Mayapur can forgives us more aparadhas, more our mistakes than Vṛndāvana. Like this.
Yes, that's true. That's what they say. Mayapur is a place of mercy. Because Lord Chaitanya is very merciful. So Mayapur is non-different from Lord Chaitanya. It's his place of eternal pastimes. So it's very, very merciful place. Just by laying down at night to take rest, you get the benefit of offering obeisances. มาดดีก็ถามถึงความสำคัญนะว่าที่วรินดาวันกับมายปุรเนี่ยที่มายปุรจะมีพระเมตตามากกว่าใช่ไหมจากพระองค์เจ้าใจตัญญมหาประภูอะไรอย่างเงี้ยเซนกุลมาบอกว่าใช่นะเพราะว่าเป็นที่ที่แบบเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ก็คือถึงแม้การที่เราเนี่ยนอนที่นั่น1 คืนเนี่ยก็เหมือนกับเราเนี่ยเป็นถวายความเคารพ Very powerful. The holy Dham. So in Vṛndāvana it's more strict, yes. But you get more mercy if you can get also great benefit in Vṛndāvana. If you do nice service, you get great benefit. You can make great spiritual advancement. ที่วรินดาวันเนี่ยถ้าเกิดว่าเราอยู่แล้วก็เราปฏิบัติได้ดีเราก็จะได้รับพระเมตตามากเหมือนกันเราจะทำให้เราพัฒนาขึ้นได้มาก You have to be more advanced. You have to be very serious to be in Vṛndāvana. It's not for neophyte devotees. อันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เป็นสำหรับสาวกเริ่มต้นอะไรคนเป็นสาวกที่พัฒนาแล้วที่จะไปที่วรินดาวันเพราะว่าระดับจิตสำนึกเนี่ยจะต้องสูงมาก But Mayapur is a Audarya Dham. It's a place of great mercy. แต่ว่าที่มายาปูเนี่ยเป็นสถานที่ที่มีพระเมตตามากมีพระเมตตาเยอะกว่าที่ So they say before you go to live in Vṛndāvana, you should first of all live in Mayapur and get the mercy of Lord Chaitanya, and then you become qualified to go and live in Vṛndāvana. แล้วเขาก็จะบอกกันว่าก่อนที่เราเนี่ยจะได้รับพระเมตตาไปอยู่ที่วรินดาวันเนี่ยเราควรอยู่ที่มายาปูก่อนเพื่อได้รับพระเมตตาจากพระองค์เจ้าใจตัญญาแล้วก็ค่อยไปที่วรินดาวัน Okay. What's your question, Archana? Okay, Garaj. My question is, when Gopi they see Uddhava have like he look very similar to Krishna, but they are not like even confused because sometimes we can see that when we are so much in love with someone and when we see people also we get their face on them, you know, so it's not affecting them how like that. I don't understand. So Uddhava looks so much like Krishna, but still it's not affecting gopis to like, you know, think that oh it's Krishna or something like that. Well, like Prabhupada said, they understand him to be a devotee of Krishna, and that he's surrendered to Krishna. Actually, he is a relative of Krishna. โอเคคำถามนะคะถามว่าแล้วพวกกูปีไม่งงเหรอที่แบบว่าเห็นคนหนึ่งที่แบบหน้าตาเหมือนคริชนามากอะไรอย่างนี้เพราะบางทีเวลาเรารักใครเนี่ยเราอาจจะเห็นหน้าคนนั้นกับทุกคนอะไรแสดงกุลมาบอกพระบาได้อธิบายบอกว่าอุดาวเนี่ยเป็นญาติของคริชนาแล้วก็พวกเขาเนี่ยก็รู้ว่าอันนี้เนี่ยเป็นสาวกของคริชนา So. Okay. So the gopis have a special respect for Uddhava. They understand him as being the representative of Krishna. แต่พวกเขาก็เข้าใจว่าอุดดาเนี่ยเป็นตัวแทนของคริชนา So we're going to hear more
we have a long chapter. This one, the message. Okay, but there are no more questions? No, Guru Maharaj. Okay, so then we'll stop here tonight. Okay. So thank you very much, Archana, for translation. Thank you. Yes, sir. Thank you. Thank all the devotees for their questions and listening. And have a good week. Take care. Okay. ขอบคุณสาวกทุกคนนะคะ Thank you to you also, Guru Maharaj. Yes. Best wishes to all the devotees there. Okay. Any news about Lil Avati? Oh, no, Guru Maharaj. I was thinking to talk to her because last time also you asked. So yeah, maybe after this class I will talk to her. Yeah, tell her. I didn't go to One Track Temple also, that's why. Tell her I didn't. I would like to know what's happening. Sure. Thank you. Okay, thank you. Hare Krishna. Srila Prabhupada ki. Yeah. Go back to Vrinda ki. Yeah. Hare Krishna.